เพราะเราความโศกเศร้ารำไรรำพันทุกกายทุกใจเสียใจแค้นใจทุกอย่างทุกประการก็เหมือนกันอีกถ้าลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็เป็นความทุกข์ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็หาเป็นความทุกข์ไม่เช่นว่าเราสูญเสียอะไรไปถ้าเรายึดมั่นก็มีความทุกข์ถ้าเราไม่ยึดมั่นก็ไม่มีความทุกข์หรือว่าลูกของเราตายไปถ้าเรายึดมั่นก็มีความทุกข์ถ้าเราไม่ยึดมั่นก็ไม่มีความทุกข์ยกตัวอย่างเหมือนว่าลูกของเราจริงๆแต่เราไม่รู้ก็ถูกขโมยไปเสียไปเปลี่ยนตัวกันเสียกับลูกของคนอื่นแม้ลูกคนนั้นจะมาตายอยู่ต่อหน้าเราเราก็หาเป็นทุกข์ไม่ทั้งที่มันเป็นลูกของเราจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าลูกของเราและเราไม่ได้ยึดมั่นว่าลูกของเราดังนี้เป็นต้นทีนี้ถ้าเป็นลูกของคนอื่นเขาเอามาสับเปลี่ยนเป็นลูกของเราตั้งแต่แรกโดยเราไม่รู้เรายึดมั่นว่าลูกของเราพอมันตายลงเราก็เป็นทุกข์อย่างยิ่งทั้งที่แท้จริงมันไม่ใช่ลูกของเราเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายนั้นเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นถ้าลงมีความยึดมั่นถือมั่นที่ไหนแล้วก็เป็นมีความทุกข์ที่นั่นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายหรือความเป็นทุกข์อย่างใดวิธีไหนก็ตามมันเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาก็เพราะว่ามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นในภาวะอย่างนั้นหรือในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับกรณีนั้นเสมอไปโดยเหตุนี้เองพระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่าสังคิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาเมื่อกล่าวโดยสรุปย่อที่สุดแล้วขันธ์ทั้งหลายที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทาน5ประการนั้นเป็นความทุกข์นี่ก็เพราะว่าบรรดาสิ่งต่างๆจะเป็นร่างกายจิตใจวัตถุสิ่งของชนิดไหนหมดความคิดความนึกนามธรรมเหล่าใดก็ดีล้วนแต่รวมอยู่ได้ในคำ5คำคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งนั้นก็เท่ากับกล่าวว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองที่มีความยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็นความทุกข์แต่เรากล่าวเฉพาะที่เป็นภายในคือเนื้อหนังร่างกายจิตใจความคิดความนึกรู้สึกต่างๆกระทั่งสิ่งต่างๆที่จิตใจเข้าไปยึดครองไว้ว่าเป็นของเรา ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตในใจนั่นเรียกว่านามขันธ์เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณส่วนร่างกายนั้นเป็นรูปรวมกัน5ประการนี้เรียกว่าเบญจขันธ์หรือขันธ์ทั้ง5ถ้าไปยึดเข้าที่ส่วนใดว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีก่อนแต่นี้เราไม่รู้ต่อเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจจริงๆแล้วเราจึงรู้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังรู้ไม่ดีไปจนกว่าเมื่อเรามีความทุกข์ขึ้นมาเมื่อใดเราก็พิจารณาความทุกข์นั้นเมื่อนั้นในโอกาสใดวันไหนเวลาใดเรามีความทุกข์ขึ้นมาเพราะร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องพิจารณาถึงความที่เราไปยึดมั่นถือมั่นมันเข้าเราจึงเป็นทุกข์เมื่อได้สุขเวทนาอันอร่อยพลัดพรากจากเราไปเราก็ต้องพิจารณาในขณะนั้นซึ่งกำลังเป็นทุกข์อย่างยิ่งว่าทุกข์นี้เกิดขึ้นเพราะยึดมั่นถือมั่นในเวทนานั้นในบางคราวเราเป็นทุกข์เพราะสัญญาเสื่อมไปเช่นความจำไม่ดีจำอะไรไม่ได้จำอะไรผิดพลาดทำอะไรไม่ได้เพราะความจำเสื่อมนั้นเป็นทุกข์ขึ้นมาเราก็ต้องพิจารณาดูให้เห็นว่ามันเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะเรายึดมั่นเกี่ยวกับสัญญานั้นข้อนี้จะเป็นไปมากมันจะมีได้มากมีได้ง่ายในคนแก่ๆที่นับวันไปจะลืมจะเลือนจะฟั่นจะเฟือนไปเป็นส่วนใหญ่ถ้าเมื่อใดเราเกิดความคิดรุนแรงอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมากระสับกระส่ายอยู่ด้วยความอยากความดิ้นรนนั้นเมื่อนั้นเราต้องพิจารณาสิ่งนั้นว่าได้ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าแล้ว
ความอยากจึงได้เผาผลาญเรากิเลสตัณหาจึงได้เผาผลาญเราอย่างก็เอาไฟตั้งหลายร้อยกองเข้าไปสุมอยู่ในจิตใจดังนี้และอีกทางหนึ่งในที่สุดคนเรายึดมั่นความคิดนึกได้รู้สึกได้ที่เรียกว่าจิตว่าวิญญาณนั้นว่าเป็นของเราจึงมีความหนักอกหนักใจเป็นห่วงวิตกนานาประการเกี่ยวกับโลกนี้บ้างเกี่ยวกับโลกอื่นบ้างมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างล้วนแต่เป็นความมืดมนชนิดที่ตัดสินใจไม่ได้มองเห็นไม่ได้แล้วก็มีความสงสัยลังเลอยู่ตลอดเวลานี่ก็เพราะว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเข้าบางอย่างแล้วเพื่อจะเป็นตัวเราเป็นของเราอยู่ตลอดอนันตกาลดังนี้เป็นต้นถ้าเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแม้แต่จิตแม้แต่วิญญาณก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วจิตใจก็จะสงบระงับจิตใจก็จะปกติอยู่ได้จนกว่ามันจะดับไปมันจะเกิดขึ้นหรือมันจะตั้งอยู่หรือมันจะดับไปเราก็ไม่มีความทุกข์เลยดังนี้นี่แหละคือความจริงอันประเสริฐที่เกิดจากการสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและเราได้ยินได้ฟังเรามีความรู้เรามีความเข้าใจเรานำมาประพฤติปฏิบัติโดยการคิดนึกจนรู้แจ้งเห็นจริงแทงตลอดในสิ่งเหล่านี้แล้วเกิดความสลดสังเวชอย่างยิ่งแล้วก็ถอยหลังกลับจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานเป็นผู้มีความทุกข์เบาบางลงจนกระทั่งมีความทุกข์สูญสิ้นไปดังนั้น การพิจารณาให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราว่าของเรานั้นเป็นความทุกข์เป็นที่ตั้งของความทุกข์เป็นสภาวะแห่งความทุกข์อยู่ในตัวมันเองคำสอนข้อนี้เป็นคำสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนสาวกทั้งหลายมากกว่าคำสอนเหล่าอื่นดังที่กล่าวว่าเยสังปริญญายะธรมาโนโซภควาเอวังภวลังสาวเกวิเนตินี่แหละคือปริยายที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ได้ทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเป็นอย่างมากด้วยอาการอย่างนี้ข้อนี้ขอให้เข้าใจว่าเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ยังทรงสอนอยู่โดยพระองค์เองนั้นได้ทรงสั่งสอนข้อนี้มากกว่าข้ออื่นใดคือได้ทรงสั่งสอนข้อที่ว่าสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานี่แหละมากกว่าคำสั่งสอนข้ออื่นใดคือได้ทรงสั่งสอนโดยหลักว่าสิ่งทั้งหลายที่ยึดมั่นอยู่ในอุปาทาน5 ประการนี่แหละเป็นตัวทุกข์หรือว่าจะสรุปสั้นอีกทีก็ว่าสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ดังนี้คำสอนนี้สอนมากกว่าคำสอนอื่นใดหมดหรือจะกล่าวก็กล่าวได้ว่าคำสอนนี้เป็นที่รวบรวมแห่งคำสอนทั้งหลายเหล่าอื่นทั้งหมดทั้งสิ้นเข้าไว้ด้วยกันถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจเรื่องความยึดมั่นถือมั่นและทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้แล้วก็เท่ากับรู้ทั้งหมดถ้าเราได้ประพฤติในการทำลายความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เท่ากับเราได้ประพฤติทั้งหมดโดยไม่ต้องสงสัยและถ้าเรามีจิตใจผ่องใสหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็แปลว่าเราได้รับผลในพระพุทธศาสนานี้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการแล้ว